สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้นันมีเมนูง่ายๆมาฝากค่ะนั่นก็คือเมนูหมูเค็มและเนื้อเค็มค่ะเป็นเมนูง่ายๆนะคะที่ใครๆก็ทำได้สำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูเนื้อเค็มและหมูเค็มนะคะก็จะมีเนื้อหมูค่ะแล่เป็นชิ้นๆนะคะแล้วก็เป็นเนื้อวัวแล่เป็นชิ้นๆเช่นกันค่ะอันนี้แล้วแต่เลยว่าอยากได้เป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่บางหนาแค่ไหนก็ได้ค่ะน้ำปลาน้ำตาลเกลือค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูหมูเค็มและเนื้อเค็มนะคะเราก็จะเริ่มจากการหมักเนื้อกันก่อนค่ะเริ่มจากใส่เกลือนะคะ2 บนเลยน้ำตาลค่ะก็น้ำปลานะคะนี่ก็คนให้ละลายนิดหน่อยกันเสร็จแล้วก็เอาเนื้อหมูค่ะใส่ลงไปอีกโบว์นึงก็เป็นเนื้อวัวค่ะนี่แล้วก็คลุกเคล้าเลยค่ะค่ะพอเข้ากันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะพักเอาไว้ประมาณ2 ชั่วโมงในตู้เย็นนะคะเพื่อให้ตัวน้ำปลานะคะก็จะได้ซึมเข้าไปในเนื้อหมูเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะค่ะสำหรับตอนนี้นะคะหมูเค็มกับเนื้อเค็มเราหมักจนได้ที่แล้วค่ะแล้วก็จะเอามาวางเรียงบนตะแกรงนะคะเพื่อที่เราจะเอาไปตากแดดประมาณ 3-4 ชั่วโมงหรือถ้าแดดจัดๆก็ประมาณนั้นแต่ถ้าแดดไม่แรงมากก็แค่แป๊บเดียวพอค่ะให้เนื้อแห้งแต่สำหรับใครที่ไม่อยากตากแดดมีเตาอบนะคะก็สามารถใช้เตาอบได้อบที่ประมาณอุณหภูมิ80 องศานะคะหรือถ้าเป็นบ้านใครมีพัดลมก็สามารถใช้เป็นระบบพัดลมได้อบสักประมาณ2 ชั่วโมงก็ได้ค่ะก็น่าจะเริ่มแห้งแล้วเพราะว่าถ้าเราอบนานไปเนี่ยมันก็จะแห้งเกินไปแล้วมันก็จะแข็งเนาะโอเคค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอาเข้าไปอบกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าพอครบเวลาแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงค่ะค่ะตอนนี้นะคะหมูเค็มกับเนื้อเค็มของเรานะคะก็ได้ที่แล้วนะคะอบออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะก็จะแห้งๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาทอดกันค่ะเราจะเริ่มทอดจากหมูก่อนนะคะไม่ต้องทอดนานมากนะคะเพราะว่ามันสุกแล้วทอดให้มันกรอบๆเฉยๆทอดให้เหลืองกรอบนะคะแล้วเดี๋ยวตักขึ้นพักไว้ให้เสด็จน้ำมันแล้วเดี๋ยวมาทอดเนื้อต่อค่ะค่ะพอทอดหมูเค็มเสร็จแล้วก็มาต่อด้วยเนื้อเค็มนะคะเดี๋ยวพอทอดได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวจะตักขึ้นพักไว้ให้เสด็จน้ำมันแล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะเราก็ทอดหมูเค็มกับเนื้อเค็มเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาจัดใส่จานเสิร์ฟกันดีกว่าค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะก็สามารถทำเก็บไว้ได้นานนะคะเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งค่ะเป็นอาหารแปรรูปเดี๋ยววันไหนไม่รู้จะทานอะไรนะคะก็สามารถนำออกมาทานได้
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูหมูเค็มและเนื้อเค็มค่ะเป็นเมนูที่สามารถทำได้ง่ายๆเลยไม่ว่าใครก็ทำได้ค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถไปติดตามชมได้ทาง foodtower.tv ค่ะสำหรับวันนี้นันไปก่อนสวัสดีค่ะ